ณะที่หลวงตากำลังนั่งกินหมากอยู่แคร่หน้ากุฏผมกับไอชาก็เอาหมากและพลูที่แม่ทำไว้เป็นคำ8-9 คำไปถวายท่านแล้วพวกผมก็ให้ท่านเล่าเรื่องการเป็นเณรธุดงค์ของท่านให้ฟังอีกครับท่านยิ้มน้อยๆให้พวกผมแล้วก็เล่าว่าในวันที่3ของการเดินธุดงค์หลวงพี่พระธุดงค์รูปงามก็พาเดินเข้าไปในป่ารกชัดต้นไม้มีแต่แบบ 3-4 คนโอบอยู่รอบข้างเสียงนกป่าร้องกันระงมหลวงตาบอกว่าได้ยินเสียงช้างร้องอยู่ใกล้ๆเหมือนมันอยู่กันเป็นฝูงเลยครับหลวงตานินน้อยรีบเดินไปใกล้หลวงพี่พระหนุ่มรูปงามเพราะความวังเวงของป่าและน่ากลัวเกินบรรยายแม้จะเป็นตอนกลางวันแต่แสงแดดไม่สามารถสาดส่องเข้ามาได้บรรยากาศจึงดูอึมครึมมืดครึ้มอยู่ตลอดเวลาครับเดินมาได้ประมาณเที่ยงท่านก็พาเนนน้อยนั่งพักตรงโขดหินเล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ลมพัดเอื่อยๆอากาศเย็นสบายเพราะตอนนี้ย่างเข้าหน้าหนาวแล้วครับพระภิกษุหนุ่มรูปงามท่านก็พูดขึ้นว่าคืนนี้เราจะพักตรงป่าข้างหน้าเดินอีกไม่ไกลแล้วท่านก็ไม่พูดอะไรอีกนั่งหลับตาภาวนานิ่งเนนน้อยก็เลยนั่งหลับตาภาวนาบ้างตามอย่างท่านครับไม่นานท่านก็ออกจากสมาธิแล้วพาเนนน้อยเดินลัดเลาะไปตามใต้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งตอนนี้เดินง่ายครับไม่ค่อยมีหญ้าต้นเล็กๆเกิดขึ้นเพราะต้นไม้ใหญ่คลุมหนาทึบแถมใบต้นไม้ใหญ่ที่ร่วงลงมาก็หนาอีกต่างหากจึงทำให้พวกหญ้าต้นเล็กๆไม่มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นมาได้เลยครับหลวงตาเล่าว่าเดินมาถึงช่วงหนึ่งในป่าตรงนั้นเป็นเหมือนดินร่วนซุยไม่มีหญ้าไม่มีใบไม้อะไรมีแต่รอยของสัตว์ป่าเดินเหยียบย่ำกันเต็มไปหมดเลยครับหลวงพี่พระธุดงค์หนุ่มรูปงามบอกว่ามันคือโป่งสัตว์ขนาดใหญ่ให้เร่งเดินแล้วท่านก็เงียบและพาเดินต่อไปไม่สนใจอะไรครับครู่หนึ่งก็มีลมโชยมาเบาๆพร้อมกับกลิ่นเหม็นอันรุนแรงจนหลวงตาบอกว่าท่านต้องเอามือมาปิดจมูกไว้อาการเหมือนจะอ้วกออกมาเลยครับเดินมาสักพักสายตาก็มองเห็นเจ้าของกลิ่นนอนหมอบอยู่กับพื้นแมลงวันตอมกันเต็มไปหมดมันคือซากของเสือลายพาดกรอนตัวใหญ่มากพระภิกษุหนุ่มรูปงามเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็นิ่งเหมือนแผ่เมตตาให้แล้วก็พาเดินต่อข้างหน้าขวามือห่างไม่ไกลกันมากก็เห็นซากหมูป่าโทนตัวใหญ่นอนตะแคงมดแมลงตอมกันเต็มไปหมดเลยครับท่านก็ทำเหมือนเดิมคือเดินเข้าไปยืนใกล้ๆแบบไม่ยี่หระต่อกลิ่นอันเหม็นเน่าเกินบรรยายนั้นเลยครับยืนหลับตาแผ่เมตตาให้แล้วก็เดินจากไปแต่พอเดินไปได้ยังไม่ถึง3 ก้าวสายตาของเนนน้อยก็เหลือบไปเห็นสิ่งที่ทำให้ท่านต้องหยุดยืนเลยโดยอัตโนมัติครับนั่นซากศพของคนแน่นอนนอนนิ่งสงบอยู่ใต้ต้นมะตูมใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งลำต้นใหญ่มากครับ5-6 คนโอบได้พระภิกษุหนุ่มรูปงามเดินเข้าไปมองดูศพของผู้ชายตัวใหญ่ล่ำสันยังหนุ่มแน่นอยู่แต่สภาพของศพเหมือนท้องเวอะหวะไปหมดไส้ออกมากองอยู่ข้างนอกข้างๆตัวมดแมลงตอมกันเต็มเหมือนจะมีหนอนตัวเล็กๆไต่ยั่วเยะเต็มไปหมดเลยครับท่านหันมาทางเนนน้อยแล้วบอกว่าเราต้องช่วยกันฝังเขา
พูดจบท่านก็ใช้มือโกยดินที่อยู่ข้างๆซึ่งมันเป็นดินโป่งที่ร่วนซุยไม่ได้แข็งอะไรครับเหมือนโกยทรายตอนเราก่อกองทรายในวัดเลยเมื่อได้หลุมไม่ลึกมากประมาณศอกได้ครับเพราะพื้นข้างล่างมันแข็งท่านก็ใช้มือจับลากศพนั้นลงมาหลวงตาบอกว่าตอนนั้นท่านมีแต่จะอ้วกเพราะรังเกียจร่างอสุภะที่เห็นอยู่ข้างหน้าแต่ก็ต้องทนจับลากช่วยท่านครับเมื่อศพลงไปอยู่ในหลุมที่ขุดไว้ไม่ลึกมากนั้นท่านก็เริ่มโกยดินลงไปกลบไม่นานก็มิดครับท่านก็ยืนหลับตานิ่งสักพักก่อนท่านจะพาเดินไปต่อท่านก็หันหน้าไปเพ่งมองต้นมะตูมใหญ่ที่ให้ร่มเงาครึ้มคลุมข้างบนหัวอยู่สักพักแล้วก็พาเดินต่อไปข้างหน้าอย่างสำรวมครับเดินมาจากโป่งใหญ่ที่มีเสือหมูป่าและศพคนตายอยู่ห่างออกมาประมาณ500 เมตรท่านก็บอกว่าเราจะปักกรดตรงนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่โล่งมีต้นไม้ไม่เยอะและมีลานหินเป็นลานกว้างยาวใช้เดินจงกรมได้สะดวกครับเมื่อหาที่ปักกรดกันเรียบร้อยท่านก็พาเดินเลาะป่าใหญ่ไปทางที่ลุ่มที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าลงไปได้สักพักก็เจอแอ่งน้ำในหินแอ่งหนึ่งที่มีน้ำซึมออกมาจากโขดหินใหญ่ใกล้ๆท่านก็ให้อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดแล้วก็เริ่มปฏิบัติภาวนากรรมฐานทันทีครับก่อนปฏิบัติกรรมฐานท่านจะบอกเสมอว่าอย่าลืมสติให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรแล้วท่านก็เข้ากรดนั่งขัดสมาธินิ่งนานเหมือนที่ท่านเคยทำมาตลอดครับประมาณ2 ทุ่มก่อนนอนท่านก็บอกเนนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้อยู่แต่ในกรดภาวนาพุทโธตลอดเวลาเนนน้อยก็รับคำโดยง่ายครับดึกเท่าไหร่ไม่รู้ได้เนนน้อยบอกว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้คร่ำครวญดังอยู่เป็นระยะแล้วก็มีเสียงเดินของคนเดินอยู่หน้ากรดเมื่อมองลอดกรดฝ่าความมืดสลัวที่มีแสงจันทร์ข้างขึ้น10 ค่ำสว่างไสวพอมองเห็นได้เนนน้อยก็เห็นร่างบุรุษร่างกายใหญ่โตกำยำล่ำสันที่สำคัญเนนน้อยคุ้นๆว่าเคยเห็นที่ไหนครับแต่คิดไม่ออกเขาเดินร้องไห้ผ่านกรดเนนไปแล้วไปหยุดยืนอยู่หน้ากรดของพระภิกษุหนุ่มรูปงามนั่งคุกเข่าลงร้องไห้คร่ำครวญออกมาอีกครับไม่นานก็มีเสียงอันไพเราะนุ่มนวลถามออกมาจากกรดว่าทุกข์ร้อนอะไรหรือโยมชายคนนั้นตอบมาว่าอยากกลับบ้านอยากไปจากที่นี่แต่ไปไหนไม่ได้มืดมนเหลือเกินไม่เห็นหนทางที่กระผมมาที่นี่ได้เพราะเห็นแสงเรืองสีขาวออกมาจากกรดของท่านเลยเดินตามแสงมาครับเมื่อพระภิกษุหนุ่มรูปงามได้ฟังก็พูดขึ้นว่าถ้าอาตมาจะบอกหนทางไปให้จะไปไหมแต่ไม่ได้กลับบ้านแต่ไปตามทางที่อาจจะดีกว่าท่านพูดและมองไปที่วิญญาณทุกข์นั้นด้วยความเมตตาสงสารจับใจวิญญาณทุกข์ของชายหนุ่มพยักหน้ารับแต่ไม่ตอบอะไรครับท่านเลยบอกว่าพนมมือขึ้นรับไตรสรณคมไตรสรณคมคือการระลึกเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะครับแล้วก็ให้รับศีล 5วิญญาณทุกข์นั้นทำตามแต่โดยดีครับแล้วท่านก็บอกว่าให้คิดถึงคุณงามความดีที่เคยทำไม่ว่าจะน้อยจะมากเช่น
การเลี้ยงดูบิดามารดามีไหมเคยไปตักบาตรบ้างไหมเคยไปรับศีลรับพรที่วัดไหมทำบุญสร้างวัดสร้างอุโบสถมีไหมวิญญาณทุกข์ก็บอกว่าเขาเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นอย่างดีครับและเคยเอาข้าวตอกดอกไม้พาพ่อแม่ไปทำบุญที่วัดท่านก็บอกต่อว่าดีแล้วให้ระลึกเข้าไว้ไม่นานเลยครับวิญญาณทุกข์นั้นก็บอกว่าเห็นแล้วครับเห็นทางไปแล้วครับมีแสงเรืองๆนำทางแล้ววิญญาณทุกข์ตนนั้นก็พูดขึ้นอีกว่าในโป่งผีนั่นมีวิญญาณทุกข์มากมายไปไหนไม่ได้ครับท่านโปรดเมตตาช่วยพวกเขาด้วยนะขอรับพระภิกษุหนุ่มรูปงามก็พยักหน้ายิ้มให้แล้วพูดว่าไปเถอะแล้ววิญญาณทุกข์นั้นก็ก้มลงกราบท่านและค่อยๆจางหายไปครับหลวงตาเล่าว่าตอนนั้นท่านตั้งใจดูตั้งใจฟังเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยความอัศจรรย์ใจและทำให้ท่านมั่นใจเป็นอย่างมากว่าโลกหน้ามีจริงบุญบาปมีจริงแต่ท่านยังไม่ได้คิดอะไรต่อก็มีเสียงเดินมาหยุดที่หน้ากรดแล้วเสียงอันไพเราะนุ่มนวลก็พูดขึ้นมาว่าเนนน้อยตามหลวงพี่มาเนนน้อยเดินตามพระภิกษุหนุ่มรูปงามไปอย่างสำรวมสักพักท่านก็มาหยุดอยู่ตรงริมโป่งใหญ่ที่เดินผ่านมาตอนบ่ายนี้เนนน้อยเห็นท่านยืนสงบนิ่งอยู่นานแล้วท่านก็ลืมตาขึ้นมองไปรอบๆเหมือนกำลังมองอะไรอยู่แต่เหมือนท่านรู้ว่าเนนน้อยกำลังคิดอะไรท่านก็พูดขึ้นว่าตั้งสมาธิสิเนนตั้งจิตให้มั่นอธิษฐานจิตขอให้มองเห็นสิ่งเหล่านี้บารมีของเนนสร้างสมมามีไม่น้อยแล้วท่านก็เงียบไม่พูดอะไรต่อครับหลวงตาเล่าว่าท่านตอนนั้นก็หลับตาลงและตั้งจิตอธิษฐานตามที่ท่านบอกแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าท่านก็คือวิญญาณทุกโศกหลายสิบดวงเดินวนไปวนมาเหมือนหาทางไปไม่ได้นั่งกอดเข่าร้องไห้บ้างสัตว์ป่าก็มีมากมีทั้งเสือหมูป่าเก้งกวางสัตว์น้อยใหญ่เป็นร้อยๆที่ตายอยู่ในโป่งนี้เดินยืนนั่งอยู่ในโป่งนี้เต็มไปหมดเนนน้อยตกตะลึงอยู่ครู่พระภิกษุหนุ่มรูปงามก็หันมาพูดขึ้นว่าให้ตั้งจิตแผ่เมตตาแผ่ให้พวกเขาแล้วแต่บุญแต่กรรมใครที่รับได้ก็เห็นทางไปแต่ถ้าใครมีกรรมมากไปไหนไม่ได้จะต้องรอให้ครบวาระเราก็ต้องวางอุเบกขาพูดจบท่านก็หลับตาลงทันทีครับเนนน้อยก็ทำตามตั้งจิตแผ่เมตตาความรู้สึกของเนนน้อยตอนนั้นคือเหมือนเห็นแสงเรืองๆสีขาวแผ่พุ่งออกมาจากตัวหลวงพี่รูปงามรูปนี้แผ่กระสานซ่านเซนไปทั่ววิญญาณบางส่วนก็หันหน้ามาทางพระเนนสองรูปก้มลงกราบแล้วก็สาธุการกันแซ่สนั่นเลยครับแล้วก็หายวับไปแต่มีอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังเดินวนเวียนไปมาอยู่ในโป่งนี้เหมือนไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นยังคงตั้งหน้าตั้งตาเดินอยู่เหมือนเดิมพระภิกษุหนุ่มรูปงามก็มองมาที่เนรแล้วก็บอกว่าเราช่วยได้
เท่าที่บุญของพวกเขาส่งเสริมตัวเองเท่านั้นพูดจบก็หมุนตัวกลับเพื่อจะมุ่งหน้าเดินกลับกรดแต่แล้วในพลันนั้นก็มีเสียงใสไพเราะร้องนิมนต์มาจากทางด้านหลังพระคุณเจ้านิมนต์เจ้าค่ะพระภิกษุหนุ่มรูปงามและเนนน้อยหยุดและหมุนตัวกลับไปมองทางที่มาของเสียงครับหลวงตาบอกว่าตอนนั้นความรู้สึกไม่รู้ว่ากลัวหรืออะไรเพราะสิ่งที่ปรากฏตัวนั่งพับเพียบอยู่ตรงหน้าคือสตรีใส่ชุดไทยสีเขียวอ่อนเรืองแสงออกมาน้อยๆรูปร่างหน้าตาก็เทพธิดาเราดีๆนี่เองครับเธอพนมมือสวยงามของเธอไว้ระหว่างอกแล้วก็พูดต่อไปว่าข้าน้อยได้รับบุญกุศลยิ่งใหญ่ที่ท่านและเนนน้อยแผ่มาให้และขอถวายลูกมะตูม2 ลูกนี้ไว้ให้ท่านได้ฉันในวันพรุ่งนี้ข้าน้อยจะวางไว้ตรงนี้และฝากให้เนนช่วยประเคนให้ในวันพรุ่งนี้เจ้าข้าด้วยบุญกุศลที่ได้รับและการถวายของนี้เมื่อพระคุณเจ้าฉันและให้พรมาข้าน้อยจะรอรับอนุโมทนาบุญเจ้าข้าและจะได้เลื่อนชั้นไปเป็นอากาศเทวดาข้าน้อยอยู่ที่นี่มีแต่ความหดหู่เห็นการเขียนฆ่ากันมากมายสัตว์น้อยใหญ่หลงตายเพราะฝีมือพรานและพรานก็มาตายอยู่ในโป่งนี้ก็เยอะเมื่อเร็วๆนี้นายพรานคนที่ท่านฝังก็ตายเพราะหมูป่าใหญ่ตัวที่นอนอยู่ใกล้ๆเจ้าข้าและหมูป่ากับเสือก็เขียนฆ่ากันตายอีกข้าน้อยเลยตั้งจิตอธิษฐานขอบุญบารมีที่เคยสร้างเกื้อหนุนให้ได้ไปจากที่นี่เจ้าข้าก็พอดีเจอพระคุณเจ้าผู้ทรงคุณมาโปรดนี่แหละเจ้าข้าพูดจบนางไม้แสนสวยนั้นก็ก้มลงกราบและเดินหายไปทางต้นมะตูมใหญ่ที่พระภิกษุหนุ่มรูปงามเพ่งมองดูตอนเย็นวานครับเนนน้อยก้มลงหยิบลูกมะตูมลูกใหญ่เกือบเท่าลูกมะพร้าวลูกเล็กๆ2 ลูกขึ้นมาถือไว้แล้วก็เดินตามหลังพระภิกษุหนุ่มรูปงามนั้นกลับกรดไปครับตอนนั้นน่าจะประมาณตี 3 กว่าเนนน้อยเมื่อเข้ากรดแล้วก็มีจิตใจที่จะภาคเพียรภาวนามากกว่าเดิมเพราะได้เห็นเหตุการณ์หลายอย่างเนนน้อยนั่งเข้าสมาธิได้อย่างมีความสุขครับจนถึงเวลาสวดมนต์ทำวัดเช้าตามข้อปฏิบัติทุกวันพอเช้าเนนก็เอามะตูมลูกยักษ์2 ลูกไปทุบกับแง่หินแข็งๆใช้เปลือกของมันแทะก้อนเมล็ดออกทั้งยวงให้เหลือแต่เนื้อแล้วก็เอามาใส่บาตรประเคนให้พระภิกษุหนุ่มรูปงามและตัวเองอีก1 ลูกเช้านี้ก็ได้เนื้อมะตูมนี้เป็นภัตตาหารเช้าเนื้อมะตูมนี้มีรสหวานอร่อยมากฉันเข้าไปแค่คำ2 คำก็อิ่มแล้วครับฉันเสร็จพระภิกษุหนุ่มรูปงามก็บอกเนนเตรียมให้พรพร้อมกันเมื่อให้พรเสร็จหลวงตาเล่าว่าท่านได้ยินเสียงผู้หญิงหวานแว่วสาธุลอยมา3 ครั้งแล้วก็มีเสียงต้นไม้ใหญ่ล้มคลืนโครมลงเสียงดังก้องไปทั้งป่าเลยครับหลวงตาเล่าว่าเมื่อสิ้นเสียงสาธุการ3 ครั้งนั้นต้นมะตูมใหญ่ที่นางไม้สิงสถิตอยู่ก็ล้มลงทันทีครับก่อนเดินธุดงค์ในวันนั้นพระภิกษุหนุ่มรูปงามก็พายืนสงบนิ่งแผ่เมตตาไปที่โป่งผีนั่นอีกเผื่อว่าจะมีวิญญาณดวงที่ยังเหลืออยู่ได้รับผลจากการเป็นวิญญาณทุกโศกได้ไปตามทางที่ดีกว่าครับ
เมื่อหลวงตาเล่าจบไอชาก็พูดขึ้นว่ากูว่าคราวหน้าเราไปนอนหาโชคลาภอยู่ใต้ต้นมะตูมใหญ่ข้างวัดกันบ้างดีกว่าเรายังไม่เคยไปเลยนะหลวงตามองหน้าผมกับไอชา2 คนยิ้มให้และสายหน้าน้อยๆลุกเดินไปทางจงกรมของท่านแล้วก้มหน้าเดินเจริญสติของท่านไปเรื่อยๆอย่างสงบสำรวมเลยครับ